คุณคือคนที่เอากระเช้ามาเยี่ยมลาตรีใช่ไหมคะหนูเขาดูสวยกว่าในทีวีเนาะขนุนเนาะนี่ขนาดแต่งหน้าอ่อนๆยังมีคนชมว่าสวย ขอบคุณค่ะงั้นขนุนไปเดินเล่นแถวนี้ก่อนก็ได้นะจ๊ะฉันมีเรื่องที่อยากจะคุยกับคุณนักข่าวเป็นการส่วนตัวสักหน่อยได้ค่ะอันนี้ยาเผื่อฉุกเฉินนะคะส่วนนี้น้ำชาที่คุณท่านชอบจิบยามบ่ายจ้ะแล้วก็น้ำเปล่าไว้ทานกับยานะคะจ้ะเรียบร้อยแล้วค่ะขอบใจจ้าขนุนฉันสัญญานะว่าฉันจะไม่ตายวันนี้หรอกตกลงไหมค่ะไปแล้วนะคะยาโรคหัวใจนะจ๊ะเชิญนั่งก่อนนะค่ะฉันขอแนะนำตัวก่อนนะหนูค่ะฉันชื่อสายชนเป็นแม่ของเชนจ้ะเชนที่หนูหาว่าทำร้ายระตีเพื่อนหนูไงขอโทษนะคะหนูไม่ได้กล่าวหาค่ะหนูมีหลักฐานแต่ลูกฉันไม่ได้เป็นคนร้ายนะบางทีถ้าหนูได้มีโอกาสได้ทำความรู้จักหนูคิดว่าหนูรู้จักเขาดีพอแล้วล่ะค่ะคุณสายชนเป็นอะไรปะคะไม่เป็นไรจ้ะฉันคงลุกเร็วไปหน่อยนะโอเคสมองมันก็ไปไวกว่าหัวใจนะฉันขอกล่องยาหน่อยนะได้ค่ะขอบใจค่ะมันช่วยค่ะนะทำให้หนูตกใจไม่เป็นไรค่ะหนูตั้งหากค่ะที่เสียมารยาทกับผู้ใหญ่งั้นเราข้ามขั้นตอนการขอโทษแล้วมาเริ่มต้นกันใหม่ดีไหมได้ค่ะขอบใจนะจ๊ะคือฉันแค่อยากจะบอกว่าเชนเขารู้สึกไม่ดีมากๆที่ไม่น่าเชื่อที่ตัวประหลาดที่โหดเหี้ยมอย่างนายจะมีแม่ที่น่ารักอย่างนี้ได้